So hello Kurumjay, Namaste, my name is Vedraj. Ngasi se Royal Enfield sanamahi motors na sinba ride amale adu attend over chali ne ki se and I'm already late. The breakfast was a little bit simple already, but most of the breakfast in the mandre and yung the kra chara coffee kra thalaga dum lai aduna ayo already dum dum yani ana masalani.
มาติกฟังยามลักตะบอยตาเดียวต้องเวอร์ชลาก็ยังวิวใช่ไหมฟังso andมุสิกเอเจนดาเสียก็ยังคุยในสายเดลเลยrightคุยกินลันชูสุดท้ายส่วนนั้นบางเอริสตัวเราไปเลยนะมุสิกเสียคุยลันชูตัวไปเลยแล้วก็นุกขนาดนี้ยามช่างว่าจะนี่เนี่ยเต็งอาชีพกิจยามตีลียามช่างก็มาแล้วก็ช่างกายกายน้ำมันเอาหัวตาเดี๋ยวเริ่มนี่นะยามรับประมาณเลยดูก็ยามรับปฏิวัติเลย second thoughts สิ่งที่ผมจะพอพูดยามพอจะพูดจากพอดีดูกี่มาติกยาร์มีตังมาสุดยอดนั่นนี่มินิไซโคลอนให้มีตังแล้ววะฉันน่าหายไปแต่สิ่งเสียดูไบเนี่ยพี่อะไรก็ยังมันนี่พูดดูไบเนี่ยพี่อะไรก็จะทะเลจะกัดตัวได้ด้วยที่เสียคุยจากกิชินบ้านด้วยนะจากเสียชมคราวคุณทางแต่ภาษาการจากเย็นจะลีมึงสิจุดดูกี่มาติกกันนะจะลีมากี่เขาจะกี่มานะมึงกี่มีตังกันแต่กี่ตังไงไอ้ดีมาตังโอเคมีตังโอเคไอ้ดีมาเดี๋ยวมาดีโปรเทคชั่นเลยมากี่มาชากี่ชันเดียวยาวรีมันจะมันจะดิ้งจังไปจ้ะไม่ตังเลยไม่ตังเลยตัวนี้อ่ะจากสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่เป็นตาเลยแล้วก็ชมมากที่นั่นเต็มเนี่ยสุดทุกอย่างนะยานะบนจารีสิดาเลยก็สินานเลยเตะกันเร็วดิสิครากันตัวมาเลยทราบแล้วเขาว่าเลยสิที่กันนานเลยมาสานานเลยขนาดละก็ตัวเลยมาจะรวยฟัดทรีนานเมื่อกี้คือว่าขุดมันดีอะตัวมุสลิมชินายกินเนี่ยไอ้ยี่โร่มันจะหับปีละกันวันเนี่ยตัวช่วยไปตะกี้คอนโทรลตรงนั้นมันหับสักเลยยี่นั่นมันโลกเลยมันต้องเอาเราวิ่งเลยกระเจ้าโลกเลยกระเจ้าโลกเลยกระเจ้าทำยังไงสักโลกเลยสักไปเลยสักสุดท้ายบนเลยผมสุดใครยิงยาไปยิงไงตัวก็ยามในวันตัวสิวันเลยจะโดรนนะมันงามที่ในวันเลยตัวมาทั้งกี่บล็อกได้ดีช่วยนะมาคิดโดรนนะเลยนะมาตัวนี้นี่ก็ซุ่มบะมาฟังมันจะจัดประกันเลยโดรนเนี่ยอยากอะไรเลยเกมรานังกำแต่ว่าแค่เลยเดียวกูจะสักซาบัตัวตะกับตุ่มน้ำมันหิมะเลยเอาทอกี 2 minutes later กระดูวียามทงนิงบะนี่ทงหนูยาดิจิกระดูใครใช้จิกจะพูดอะไรจิกอะไรจะโกหก So it's time to go. Music se koi hamgira yibda chadong village yogini. Oh chadong ate koi chatu jaga dene ba. Chadong gi damri yogini then photo adagi photo frame namma da jagi hailani. This was Shangkai. Mathang daw lap pe hydini, but this also the toilet. Si po sin ay nam hin madrid. Shangkai ko koi nung ay taba.
go Swaai ni na mayang photo chat na photo namnai ji candid shot kai to namnai ja si lam bi si do ya le so ya kan loi ta ya ra tam nang mo di hap ko So that's it for today. Say yung hanadagi may magsim sabalo eh. So kasi di video kasi matang kasi dulu sinjir kasi matang dari drone ko sulu jan law na basway na makita orang mage law bodo law mage ko. Till next time. Bye bye.